สวัสดีค่ะแม่ฮาบานี่ฮาวเฮลโลขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marshmallow ค่ะวันนี้นะคะเหมยก็จะมารีวิวการไปงานแต่งของคนตุรกีนะคะก็คือเพื่อนคนนี้จะเป็นเพื่อนสนิทกับแฟนนะคะแล้วก็ได้ไปร่วมงานแต่งเขาซึ่งงานแต่งนะคะก็เป็นครั้งแรกของเหมยเลยที่ได้ไปร่วมงานแต่งของเพื่อนนะคะเป็นครั้งแรกแล้วก็มาที่ตุรกีเลยนะคะเพราะว่าไม่เคยที่ไทยยังไม่เคยไปงานแต่งเพื่อนเลยนะคะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเดี๋ยวเหมยก็จะมารีวิวให้ดูว่าวัฒนธรรมเขาแตกต่างกับไทยมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เขามีอะไรในงานแต่งบ้างนะคะค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านเพื่อนนะคะมางานแต่งของเพื่อนนะคะในตอนเช้าซึ่งเดี๋ยวเราจะไปรับเจ้าสาวมาที่บ้านฝ่ายชายนะคะคือเหมือนก็ไม่รู้ระเบียบวิธีของเขาสักเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปชมวิดีโอแล้วกันนะคะเพราะว่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าขั้นตอนเขาเป็นยังไงแล้วก็ก่อนที่เราจะไปรับทางเจ้าสาวนะคะทางวัฒนธรรมตุรกีเขาก็จะมีการเต้นก่อนนะคะเต้นก่อนที่จะไปรับเจ้าสาวซึ่งก็น่ารักมากเลยพอถึงช่วงที่จะต้องไปรับเจ้าสาวนะคะทางฝั่งเจ้าบ่าวก็จะมีรถไปรับเจ้าสาวแล้วก็รถของเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยตอนที่เขาจะไปรับเจ้าสาวเนี่ยเขาจะมีการบีบแต่นะคะบีบแต่รถคือดังมากเป็นการบอกว่าฉันกำลังจะไปรับเจ้าสาวเพราะว่าเขาจะบีบตลอดทางเลยค่ะแต่ว่ามันก็มีเขตที่เขาห้ามบีบนะคะก็คือพวกโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นะคะเวลาที่เขาแบบไปรับเจ้าสาวนะคะส่วนมากนะคะจะเป็นช่วงเช้าช่วงตอนเย็นๆก็คือคนจะเลิกงานแล้วมันเหมือนเป็นการรบกวนเขาอะไรอย่างนี้นะคะช่วงเช้านี่คือจะไม่มีใครอยู่บ้านและเขาจะออกไปทำงานกันก็สามารถบีบแตรได้นะคะนี่แล้วก็กำลังนั่งรถไปรับเจ้าสาวกันนะคะช่วงที่เราไปรับเจ้าสาวนะคะเขาก็จะมีการเหมือนเป็นการแห่ขันหมากนะคะก็จะมีเล่นดนตรีก่อนที่จะเข้าไปพบเจ้าสาวก็จะมีญาตินะคะมากั้นประตูไว้ยังไม่ให้ฝั่งทางฝ่ายเจ้าบ่าวเข้าไปคนที่ไปรับเจ้าสาวก็จะเป็นพ่อแม่ญาติอะไรอย่างนี้นะคะKapıyı açar mısınız lütfen? Sen aradan bir çıkayım artık sıcak. Hoş geldin. Tamam, hadi siz aşağı, tamam. Merhaba. Hoş geldin. Welcome. ตอนเดินเข้ามาครั้งแรกก็คือตกใจมากแบบว่าคนเยอะมากเลยนะคะ
อันนี้เจ้าสาวก็คือนั่งรอนะคะที่แม่ฝ่ายเจ้าบ่าวจะมารับตัวไปนะคะ ที่เห็นเจ้าสาวและแม่เจ้าสาวร้องไห้นั้นไม่ใช่อะไรนะคะ เนื่องจากว่าทางฝ่ายเจ้าบ่าวจะมารับตัวเจ้าสาวไปก็อาจจะทำให้เจ้าสาวนั้นรู้สึกคิดถึงทางครอบครัวนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างครอบครัวใหม่แล้วเนาะเขาก็อาจจะไม่ได้อยู่กับแม่ตลอดเวลาหรือว่าไม่ได้อยู่กับครอบครัวตลอดเวลาก็อาจจะทำให้เขาคิดถึงตรงนี้นะคะ หลังจากที่เจ้าสาวเดินลงมาแล้วนะคะ เขาก็จะมีการสวดพิธีก็คือตรงนี้จะเป็นภาษาอาหรับนะคะ ความหมายที่เหมยไปอ่านคร่าวๆมา มันจะเป็นการสวดเพื่ออวยพรฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ทางแฟนเหมยบอกว่าไม่อยากให้ตัดช่วงที่เขาสวดมนต์ออก เพราะว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรตินะคะกับทางศาสนาเขาเหมยก็เลยจะปล่อยคลิปที่สวดมนต์อันนั้นนะยาวเลย จะมีช่วงหนึ่งนะคะที่จะเงียบไปที่ทุกคนจะแบบตั้งจิตอธิษฐานนะเสร็จแล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะขึ้นรถกลับไปที่บ้านเจ้าบ่าวนะคะ آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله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  حمد اللهم اجعل هذا العقد ميمنا مباركا واجعل بينهما ألفة ومحبة وقرارا ولا تجعل بينهما نفرة وفتنة وفرارا اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء كما ألفت بين علي وفاطمة الزهراء اللهم أعطي لهما أولادا صالحا رزقا وعمرا طويلا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريات ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah tamamını erdirsin.และหลังจากที่ไปถึงบ้านเจ้าบ่าวนะคะ ทางฝั่งนั้นเขาก็จะมีการเล่นดนตรีอีกรอบหนึ่งก็จะเต้นอีกรอบเต้นก่อนขึ้นไปที่บ้านเจ้าบ่าวนะคะ Hayırlı uğurlu olsun. Oynamıyor ya. พอหลังจากที่เขาทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วฝั่งฝ่ายชายเขาก็จะมีการเตรียมอาหารมาให้แขกนะที่มาร่วมงาน หลังจากที่เรากินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็จะกลับบ้านไปเตรียมตัวเพื่อที่จะไปงานตอนเย็นอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็นเขาเลี้ยงอาหารนะคะก็จะนั่งกินกันตรงนี้กลางแดดเลย เพราะไม่มีร่มนะคะ Sıcaktan mıdır yoksa gömleğin şeyinden midir? อันนี้จะเป็นของหวานนะคะสลัด Nasıl yani? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şunu suyla durulattır abi makineden. Öyle yapacağız. เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะคะ อร่อยนะอันนี้ เป็นเนื้อ แล้วก็เตรียมตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยค่ะ มีจุดถ่ายรูปด้วย
ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่ในงานกันแล้วนะคะฮารุฮารามากใหญ่โตมโหฬารนะคะ น่าจะญาติเยอะค่ะตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆคือเขาจัดสวยมากเลยสวยข้างนอกด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นวิวด้านนอกนะคะ ข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับรองเจ้าบ่าวเจ้าสาวสำหรับรอเข้างานนะคะ แล้วก็ในช่วงงานตอนเย็นนะคะ ก็แต่ว่าทุกคนจะมีการใส่ชุดราตรีมานะคะ แล้วก็ทางฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะมาเปิดฟลอร์เต้นก่อนนะคะ หลังจากเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเปิดฟลอร์ไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็มีแขกในงานมาร่วมเต้นด้วยนะคะ หลังจากที่จบการเปิดฟลอร์แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพลง Jeff Taylor ก็จะเป็นการเริ่มเต้นอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ที่เห็นโปรยเงินอยู่นี้ก็คือโปรยให้นักดนตรีนั่นเอง นักดนตรีเขาก็จะเก็บนะคะ ซึ่งในช่วงแรกนะคะลำดับในการเต้นก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จแล้วก็จะเป็นฝั่งแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาวญาติๆนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นเพื่อนแล้วก็จะเป็นแขกในงานก็คือจะเป็นตามลำดับไปก็สามารถเข้ามาร่วมเต้นได้นะคะ Sağlam hukuk bürosu yazan masada hala çıkış atıyor. Onlar da gelsin mi? และลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการเต้นของเพื่อนเจ้าสาวนะคะกับเจ้าสาวนั่นเอง และในส่วนของตรงนี้นะคะแขกในงานก็จะเป็นการให้ขวัญถุงแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะก็ส่วนมากจะเป็นทองแล้วก็เงินนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาก็จะมีผ้าห้อยคอเห็นไหมคะเขาก็จะใช้หมุดในการปักเงินแล้วก็ปักทองเข้าไปและตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วนะคะก็คือมาร่วมเต้นกับฝ่ายเจ้าบ่าวนั่นเองตรงนี้นะคะก็จะเป็นขบวนแห่ก่อนเริ่มพิธีคือนานะคะ ตรงนี้นะคะก็เขาก็จะเริ่มเอาคือนานะคะมาป้ายที่มือฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะ คนทำก็จะเป็นแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวหลังจากที่ป้ายเสร็จนะคะแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวก็จะเอาทองมาวางไว้ที่มือแล้วก็ให้ทั้งสองคนกำไว้นะคะแล้วตัวคือนานะคะมันก็จะถ้าล้างออกนะคะมันก็จะมีแบบรอยจางๆความหมายตรงนี้นะคะหมายถึงว่าจะทำให้ความรักของทั้งสองคนยิ่งยืนนานนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็หมายถึงว่าสัญลักษณ์ว่าคนนี้ได้แต่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากพิธีคือนานะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกพิธีหนึ่งก็คือให้เราทุบไหนั่นเองซึ่งทางฝ่ายเจ้าสาวนะคะก็จะเต้นรอบเจ้าบ่าวอย่างนี้เลยหลังจากเพลงใกล้จะจบนะคะเจ้าสาวต้องทุบไหให้แตกนะคะความหมายก็คือถ้าเจ้าสาวทุบไหแตกนะคะจะหมายถึงว่าครอบครัวจะมีความอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าทุบไม่แตกก็คือ เป็นความหมายตรงข้ามกับอุดมสมบูรณ์นะคะเสร็จพิธีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะเต้นกันอีกรอบหนึ่งค่ะก็คือเต้นตลอดทั้งงานเลยนะคะ
และเพลงที่เหมยชอบมากที่สุดก็คือเพลงนี้นะคะ เรียกว่าฮาไลนะคะการเต้นของเขาก็คือจะเอานิ้วก้อยเกี่ยวกันนะคะแล้วเขาก็จะทำมือโยกไปข้างหน้านะคะ ตรงนี้ก็คือสนุกมากเลยก็หมุนรอบๆเลยซึ่งจริงๆมันดูเหมือนง่ายเนาะแต่ว่าเขาจะมีจังหวะการย่ำด้วยนะคะก็คือตรงนี้ก็แรกๆจะงงๆนิดนึงทุกเพลงเขาก็จะมีจังหวะย่ำของเขานะคะแล้วก็จะมีจังหวะมืออะไรอย่างนี้มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการโยนดอกไม้ให้เพื่อนเจ้าสาวเจ้าบ่าวสำหรับคนโสดนะคะดูลีลาเจ้าสาวนิดนึงเสร็จตรงนี้ก็จะจบงานแล้วนะคะ Hayırlı olsun. Allah sağ vermesin inşallah. Bravo. ตรงนี้แล้วก็มาส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นเรือนหอนะคะ อันนี้เขาก็แบบว่าติดลมนิดนึง Sen de gidiyor. Hadi bakalım. Hadi iyi geceler. ก่อนที่เจ้าบ่าวจะเข้าบ้านนะคะ เพื่อนเจ้าบ่าวเขาก็จะมีการตบหลังนะคะ เหมือนทุบหลังประมาณนี้ เหมือนเป็นการแบบว่าให้กำลังใจเพื่อนนะคะในการเข้าหอคืนแรก วันนี้ก็รีวิวคลิปการไปงานแต่งของคนตุรกี อันนี้ก็จบแล้วนะคะ ซึ่งของตุรกีเขาก็จะเป็นพิธีเรียบง่าย แล้วก็เน้นความสนุกเน้นความบันเทิงนะคะ ค่ะวันนี้เหมยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ